สวัสดีครับอยู่กับ T Forex Channel นะครับช่องที่เราจะมาทอล์กเรื่องเทรดแบบไทยๆมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็รับชมเพื่อความบันเทิงก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยมานั่งเดากันนะครับว่าไม่อยากใช้คำว่าวิเคราะห์เลยนะ ไม่ได้เก่งขนาดนั้นมานั่งมานั่งเดากันว่าพายุมังคุดเนี่ยจะส่งผลยังไงกับตลาด Forex ส่งผลกับคู่เงินคู่ไหนยังไงบ้างนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องผมเนี่ยก็ต้องขอบอกกันว่าเราตัวผมเนี่ยก็ขอแสดงความเสียใจแล้วก็เห็นใจกับผู้ประสบภัยทุกท่านนะครับทั้งทุกประเทศที่ได้รับภัยพิบัติจากพายุลูกนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยแล้วก็ทุกอย่างแก้ไขฟื้นฟูกลับมาเป็นปกติด้วยดีนะครับส่วนที่เราหยิบเรื่องของพายุนี้มาพูดคุยกันก็เป็นกรณีศึกษาว่ามันจะเกิดส่งผลยังไงกับตลาดเงินตรานั่นเองนะครับโอเคพายุมังคุดเนี่ยมันเข้ามาสักมีข่าวสักวันศุกร์ละก่อนใกล้ๆบ่ายๆใช่ไหมแต่ว่าเข้าไปที่ฟิลิปปินส์ก่อนแต่ว่าคู่เงินฟิลิปปินส์เปโซมันในโบรกเกอร์ทั่วๆไปมันไม่มีให้เทรดใช่ไหมก็ข้ามฟิลิปปินส์ไปแล้วกันตอนนี้ก็มาที่ฮ่องกงที่ฮ่องกงคู่เงินที่มีให้เทรดก็จะอย่างผมใช้ XM นะเป็นก็จะมี USD HKD เนี่ย US ดอลลาร์กับฮ่องกงดอลลาร์แล้วก็มียูโรแล้วก็ฮ่องกงดอลลาร์นี่แหละเราก็จะมาวิเคราะห์คู่ USD HKD แล้วกันเพราะว่ามันง่ายดีมันเป็นแค่2ประเทศอเมริกากับฮ่องกงแต่ว่าถ้ายูโรมันก็ต้องหลายประเทศใช่ไหมยูโรเดี๋ยวเดาส่งตอนท้ายเลย เอา USD HKD นะมามานั่งเดาว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นโอเคดูภาพรวมแบบtime frame weekly ก่อนชื้นี่คือภาพโดยรวมสิ่งที่เกิดขึ้นนะคู่เงิน USD HKD ก็จะเห็นว่าตั้งแต่เท่าไหร่2017เดือน2ประมาณนั้น2017ไปเรื่อยๆถึงตรงนี้ก็คือขึ้นมาเรื่อยๆเลยส่วนสาเหตุที่มันขึ้นเนี่ยก็คือจะบอกกันผมไม่เคยเทรดไอ้เงินฮ่องกงเลยนะไม่เคยเทรดฮ่องกงเลยแล้วผมก็ไปลองไปหาข้อมูลมาเป็นศึกษานั่งเดานั่งคุยกันผมก็ไปหาข้อมูลมาเขาก็บอกว่าไอ้ที่มันขึ้นเนี่ยเพราะว่ามันขึ้นเพราะว่าอันไหนเนี่ยมันขึ้นสูงสุดในรอบ30กว่าปีของเขาอะขึ้นสูงสุดในรอบ30กว่าปีของเขาเนี่ยมันขึ้นเพราะว่าเงินดอลลาร์ปรับเรทขึ้นเงินดอลลาร์ US มันดอลลาร์เหมือนกันใช่ไหมเงิน US ดอลลาร์เนี่ยเขาปรับดอกเบี้ยขึ้นพอปรับดอกเบี้ยขึ้นคนก็เลยย้ายเอาเงินเนี่ยไปฝากย้ายเอาเงินเนี่ยไปเปลี่ยนเป็นดอลลาร์ทั้งหมดเป็น US ดอลลาร์ทั้งหมดย้ายจากฮ่องกงดอลลาร์ไปเป็น US ดอลลาร์ทั้งหมดนั่นเองพอแบบขายออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆขายเยอะๆมันก็ค่าของเงินมันก็ลดถูกไหมค่าของเงินมันก็ลดมันก็ยิ่งพุ่งไปแล้วก็ดอกเบี้ยก็ยังปรับขึ้นอยู่มันก็ยิ่งเนี่ยขายต่อไปจนมันเป็นอย่างนี้เนี่ยแหละพุ่งชะลูดไปอย่างนั้นนั่นเองถึงสูงสุดในรอบ30ปีเลย30กว่าปีของเขาทีนี้มันพุ่งมาอย่างนี้จนรัฐบาลเขาแบบไม่ได้แล้วไงเขาก็ต้องออกมาทำอะไรสักอย่างเพราะนั้นรัฐบาลเขาเนี่ยรัฐบาลของฮ่องกงเนี่ยเขาจะมีเขาจะมีหน่วยที่เป็นองค์กรของเขาชื่อว่าองค์การเงินตราฮ่องกงนะฮ่องกง Monetary Authority นี่แหละเขาใช้เงินทั้งหมด6.54พันล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อไปซื้อเงินสกุลตัวเองซื้อเงินสกุลตัวเองดอลลาร์ฮ่องกงเนี่ย51 ดอลลาร์51,000 ล้านแหม51,000 ล้านฮ่องกงดอลลาร์ก็คือเอาเงินก้อนมาเลยเนี่ยแหละไปซื้อเงินฮ่องกงดอลลาร์ของตัวเองกลับมาเพื่อให้เงินฮ่องกงดอลลาร์ของตัวเองเนี่ยมันมีมูลค่าเพิ่มขึ้นก็
ก็คือว่าเขาบอกเลยแหละว่าจะไม่ให้เกิน 7.85 คือเส้นสีฟ้าที่ผมเนี่ยเส้นลายที่แตะไว้เนี่ย 7.85 ประมาณนั้นแล้วก็ไม่ให้ต่ำเกิน 7.75 ไม่ให้ต่ำเกิน 7.75 ไอ้ทีนี้มัน7849ช่างมันเถอะ 7.85 นั่นแหละเพราะนั้นตรงนี้ก็คือเป็นแบรนด์เป็นแถบเทรดแบรนด์ก็คือว่าเทรดได้ในช่องนี้จริงก็กว้างนะเอาแล้วก็มาดูกันว่ามาซูมเข้าไปอันนี้เราเห็นภาพรวมของเงินคู่นี้แล้วเราก็จะมาดูซูมเข้าไปหน่อยอันนี้เป็น time frame 4 ชั่วโมงทีเนี้ยตอนก่อนตลาดปิดมันลงไงแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันลงเพราะอะไร แต่เรามาเดากันว่าผลจากพายุมันจะส่งผลยังไงกับคู่เงินนี้นะครับดอลลาร์สหรัฐกับฮ่องกงสหรัฐเนี่ยผิดอันนี่เงินเนี่ยไม่ใช่เงินพายุเข้านะครับก็นี่เป็นภาพของพายุที่เข้าฮ่องกงนั่นแหละแต่ว่ามันก็มีความโชคดีในความโชคร้ายอย่างก็คือพายุมันเข้าวันอาทิตย์ซึ่งคนเขาก็หยุดกิจกรรมอะไรกันหลายๆอย่างก็คือช่วยให้คนปลอดภัยรอดจากภัยพิบัติครั้งนี้ได้เยอะเหมือนกันก็นี่ครับก็เป็นพายุเข้าสภาพพายุเข้าฮ่องกงแล้วก็เนี่ยครับก็คือตึกรามบ้านช่องเสียหายแล้วก็มีน้ำท่วมหนักเพราะฉะนั้นตรงนี้พอผ่านไปแล้วก็ยังต้องฟื้นฟูบ้านเรือนกันอยู่เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมว่าในช่วงระยะสั้นๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะดูกันแค่ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับในช่วงอาทิตย์นี้ผมว่าค่าเงินฮ่องกงดอลลาร์ก็น่าจะถูกลงอีกเพราะว่าประเทศประสบภัยอย่างนี้ใช่ไหมก็ต้องเศรษฐกิจก็ต้องติดขัดอยู่แล้วแหละเพราะว่าต้องหยุดงานต้องอะไรต้องซ่อมแซมบ้านเรือนก่อนถึงจะทุกอย่างถึงจะดำเนินงานได้เป็นปกติเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจช่วงอาทิตย์นี้มันก็น่าจะติดขัดเพราะฉะนั้นค่าเงินดอลลาร์น่าจะถูกลงอีกเพราะฉะนั้นผมว่าเอาเฉพาะเรื่องพายุนะซึ่งเรื่องเฉพาะพายุอันนี้จากฝั่งฮ่องกงเนี่ยผมว่ากราฟมันน่าจะขึ้นเพราะว่าค่าเงินดอลลาร์ถูกลงกราฟมันก็น่าจะ USD HKD ก็น่าจะขึ้นแต่ว่าเราก็มาดูว่ามันมีปัจจัยอื่นอีกไหมก็ที่จะมาช่วยแบบช่วยเสริมความมั่นใจให้เราอะไรประมาณนี้ก็มีเรื่องของซิลเวอร์คือแร่เงินนะครับก็แร่เงินเนี่ยมันก็ตกลงมาเรื่อยๆแร่เงินราคาของแร่เงินเนี่ยแร่เงินถูกลงมาเรื่อยๆทีนี้เนี่ยผมก็ไปดูว่าใครฮ่องกงเนี่ยเขาส่งออกแร่เงินหรือเปล่าวะเดาเอาก็ปรากฏว่าเจอในเว็บนี้นะครับถ้าเว็บนี้ไม่หลอกผมนะเจอในเว็บนี้เขาบอกว่าเนี่ย15 คันที่15 ประเทศที่ส่งออกดอลลาร์แร่เงินเป็นมูลค่าสูงสุดเนี่ยตีเป็นยูเอสดอลลาร์เนี่ยมีมูลค่าสูงสุดปรากฏว่าฮ่องกงเนี่ยอยู่อันดับ1เลยส่งออกแร่เงินถึงเป็นมูลค่าถึง 3.1 พันล้านแต่ว่าอันนี้ข้อมูลปี 2017 นะแต่ก็อย่างที่เห็นว่าเขาส่งออกเยอะแต่ว่าแร่เงินมันถูกก็คือว่าเพราะนั้นค่าเงินมันก็น่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งชี้วัดที่ว่าค่าเงินมันน่าจะลดลงเพราะว่าเคยขายของได้แพงมันก็ขายของได้ถูกลงเศรษฐกิจมันก็น่าจะแย่ลงนะค่าเงินมันก็น่าจะลดลงเดาล้วนๆแล้วก็มีอะไรอีกไหมมีบูมเบิร์กเขาจัดฮ่องกงไว้ในกลุ่มประเทศที่ธุรกิจบ้านพักอาศัยเนี่ยมันมีความเสี่ยงแต่ตรงนี้เอาตรงๆนะภาษาภาพตรงๆผมก็ไม่ค่อยเคลียร์ว่ามันยังไงเอาละตรงนี้ก็ถือเป็นปัจจัยหนึ่งแล้วกันว่ามันถูกจัดอยู่ในกลุ่มที่มีความเสี่ยง
นะในธุรกิจบ้านแต่พูดถึงนิดเดียวพอเพราะว่าเราไม่รู้จริงเราก็อย่าไปพูดมันเยอะปิดแล้วก็สามอย่างที่เป็นนัยยะว่าฮ่องกงดอลลาร์มันจะลดค่าลงทำให้กราฟเนี่ยขึ้นก็คือว่าบ้านเมืองเขาจะต้องฟื้นฟูทุกอย่างอาจจะใช้เวลากว่าจะเป็นปกติเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจก็อาจจะชะลอตัวติดขัดใช่ไหมอันนี้เป็น1 ข้อที่2ผมก็เดาจากแรงเงินมันตกและเขาเป็นผู้ส่งออกเงินฮ่องกงเขาเป็นผู้ส่งออกแรงเงินมันตกราคามันตกก็น่าจะทำให้ช่วงนี้ก็น่าจะเงินฮ่องกงราคาไม่ทำไมพูดไม่ออกนั้นเบิร์นดึกแล้วนะตี 3ขออภัยสมองช้าทำให้เงินฮ่องกงเนี่ยมูลค่ามันลดลงเป็นอีกตัวชี้วัดหนึ่งแล้วก็ไอ้ตัวที่3เนี่ยก็คือบูมเบิร์กเขาจัดอยู่ว่าเป็นประเทศที่มีเป็นกลุ่มความเสี่ยงเป็นประเทศที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงเรื่องธุรกิจบ้านพักอาศัยซึ่งอันนี้ผมว่ามันน่าจะเป็นระยะยาวมากกว่าเนาะเอาแหละคือว่าหาอะไรมาชี้วัดให้แบบตัวเองแบบเอ่อหาอะไรมาชี้วัดเพื่อยืนยันข้อเดาข้อสมมติฐานของตัวเองนั่นเองแต่อันนี้เราดูจากฝั่งฮ่องกงอย่างเดียวไงมันต้องมาดูเพราะมันเป็นคู่เงิน USD USD นะ US ดอลลาร์ฮ่องกงดอลลาร์เรามาดูฝั่งดอลลาร์ฝั่ง US ดอลลาร์บ้างอันนี้ก็คือกราฟจาก Daily FX นะครับก็เป็นกราฟที่เป็นการเติบโตของการขึ้นลงของดอลลาร์เป็นเปอร์เซ็นต์อะที่เป็นเปอร์เซ็นต์นั่นแหละก็เห็นว่ามันก็ขึ้นนะแล้วก็ธุรกิจเขาใช้คำว่าธุรกิจเศรษฐกิจเขาอยู่ในช่วงขาขึ้นอยู่เขามีการเพิ่มดอกเบี้ยมีตราสารหนี้แล้วก็มีการจ้างงานมากขึ้นเพราะว่าเงินเข้าไปในอเมริกามากขึ้นจากการเพิ่มดอกเบี้ยก็เลยเอาไปลงทุนมีจ้างงานมากขึ้นอัตราเงินเฟ้อก็เพิ่มขึ้นอะไรอย่างนี้ก็ดูเศรษฐกิจเขาดูน่าจะแข็งแรงดีแต่มันก็มีแต่เพราะว่าพายุมันก็ไม่ได้เข้าที่ฮ่องกงทีเดียวมันก็มีเฮอริเคนฟอร์เรนขึ้นจากฝั่งสหรัฐเสียแล้วทีนี้ก็สนุกเลยก็คือไม่ใช่สนุกเพราะว่าเขาโดนพายุเข้านะไม่ใช่อย่างนั้นหมายถึงว่าก็เดากันสนุกเลยว่ามันจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าพายุเราก็เสียใจกับเขาด้วยก็คือประมวลความเสียหายฟอร์เรนเนี่ยก็คือเนี่ยน้ำท่วมน้ำเยอะแยะน้ำท่วมแล้วเนี่ยในรัฐหลายแห่งเนี่ยแต่ว่าคือเขาก็มีประมาณการไว้ว่ามันจะเนี่ยรวมไปถึงเมืองหลวงเนี่ยคืออาจจะมีน้ำท่วมไปถึงเมืองหลวงของสหรัฐอย่างวอชิงตันดีซีเนี่ยซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันตามมาทีนี้นะผมก็คิดหนักแล้วคือถ้าไม่มีพายุลูกนี้เนี่ยเราก็จะมั่นใจมากกว่านี้ว่ากราฟนี้มันจะขึ้นว่าไอ้กราฟ USD HKD มันจะขึ้นแต่มันมีเฮอริเคนฟอร์เรนซ์มาแล้วแล้วเรายังไงต่อดีเนี่ยอันนี้คือผมก็ไม่รู้จริงๆนะว่ามันควรจะยังไงต่อแต่เราก็คาดการจากเศรษฐกิจที่มันขาขึ้นอยู่มากๆของอเมริกาเนี่ยบวกกับเฮอริเคนเนี่ยมันโดนหลายรัฐก็จริงแต่ว่ามันอเมริกาใหญ่อะผมเดาเอานะว่าอเมริกาใหญ่อาจจะส่งผลกระทบแต่ว่าไม่เท่าฮ่องกงอะฮ่องกงนี่โดนเต็มแล้วเล็กกว่าแบบเหมือนเทียบพื้นที่ประสบภัยกันอะนะก็คือเดาเอาแบบโง่ๆเลยว่าเทียบพื้นที่ที่ประสบภัยกันแบบพื้นที่ของประเทศต่อพื้นที่ที่ประสบภัยกันอะผมว่ามันก็น่าคือมันมีผลแหละแต่ว่ามันน่าจะไม่มีผลมากกว่าพายุมังคุดเข้าฮ่องกงนะสรุปเราก็จะทำการคาดเดากันเลยแล้วกันเดาเอาคุยกันเอาแบบสนุกสนานพอแล้วเพราะว่าฮ่องกงนี่ไม่เคยมีประสบการณ์เลยจะเป็นคู่เงินอื่นก็ว่าไปอย่างนะอันนี้เราก็เดากันเล่นๆพอละ
เปลี่ยนสีหน่อยสมองช้าอีกขอเป็นสีอะไรเห็นชัดสีอะไรเห็นชัดสีส้มก็ได้สเปซมันเท่าไหร่ก็ไม่รู้สเปซมัน20กว่าสมมติว่าผมซื้อที่ตรงนี้ซื้อที่ตรงนี้ผมว่าหลังจากการเดามั่วด้วยข้อมูลต่างๆผมว่าขึ้นนะซื้อตรงนี้แหละสมมติว่าเส้นสีส้มนี่คือสมมติว่าคือผมซื้อตรงนี้แล้วเดี๋ยวอีกหลายๆวันเรามาดูกันว่าผมจะหน้าแตกหรือไม่เราจะขาดทุนย่อยยับหรือไม่แต่ว่าคือไอตัวกำไรเนี่ยมันก็จุดตัดกำไรมันก็ไม่ได้เกินแนวนี้อยู่แล้วเนี่ยเพราะว่ารัฐบาลเขาอัดเงินเป็นพันล้านขนาดนี้คงไม่ขึ้นไปเกินอันนี้หรอกขึ้นไม่รู้แต่ไม่รู้ว่าจะขึ้นได้แค่ไหนแต่ที่ไม่รู้หนักกว่าก็คือไม่รู้จะต้องใช้สต็อปลอสที่เท่าไหร่เพราะว่าไอ้สต็อปลอสที่เรารู้แน่ๆเลยคือ 7.75 แต่มันห่างไกลเลยนะห่าง 7.75 นี่คือรัฐบาลเขาอัดเงินไว้ตรงนี้มันจะไม่ต่ำไปกว่านี้มากมายแต่ว่าหลองเราอยู่นู้นอยู่ยอดนู้นเพราะฉะนั้นนั่นแหละไหนๆมันก็เป็นแค่การเดานะแล้วก็เดาว่าขึ้นไว้ก่อนแล้วกันแบบไม่มีสต็อปลอสไม่มีเทคโปรฟิตอะไรใดๆทั้งสิ้นเดาว่าขึ้นจากประมาณนี้ประมาณนี้ขึ้นซื้อที่เส้นสีส้มซื้อปลอมๆว่าซื้อที่เส้นสีส้มแล้วก็ไอยูโรนี่เราไม่ได้วิเคราะห์นะฮะผมก็ไม่ได้วิเคราะห์แต่ว่าผมคาดเดาจากการวิเคราะห์ของ Daily Effect ว่าเขาบอกว่ายูโรเนี่ยสัปดาห์ที่จะถึงเนี่ยสัปดาห์ที่จะเปิดตลาดเนี่ยมันเป็นกลางก็คือไม่บูลลิตไม่บริตอะไรเฉยๆแต่ว่าฮ่องกงเรามันมีค่าเงินมันถูกลงเองเพราะว่าจากการที่เราวิเคราะห์เดาๆไปเพราะฉะนั้นผมว่าอันนี้ก็น่าจะขึ้นเหมือนกันก็ใส่ลงไปซื้อที่ประมาณนี้เดี๋ยวเราอีกสักหลายวันเรามาดูกันว่าการคาดเดาแบบมั่วนิ่มของเรานี่จะส่งผลยังไงบ้างนะสำหรับการเดาสุ่มของเราในคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็กดถูกใจกด Subscribe แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ